พระโพธิสัตว์อวยชัยแล้วนะคะพระโพธิสัตว์อวยพรนะคะในวันนี้เวลา 16 นาฬิกาค่ะภายในวัดอ้อน้อยธรรมสถานนะคะก็มีกิจกรรมในการอาบน้ำหน้าพระเอกค่ะที่บวชในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ข้ามฤดูร้อนเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประจำปีพุทธศักราช 2556 ค่ะเวลา 16 นาฬิกาตรงบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถทางน้ำของวัดอ้อน้อยธรรมสถานนะคะเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมกิจกรรมอันเป็นมงคลนะคะแล้วก็ร่วมอนุโมทนากับพระบ้านเอกทุกท่านค่ะและนอกจากนี้นะคะในเวลา 18 นาฬิกาจะมีพิธีเทศนาและ 19 นาฬิกาเป็นพิธีมอบผ้าไตรค่ะก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับอนุโมทนาบุญกับนักพระภูมิในครั้งนี้ขอรับราชการใกล้ชิดหรือปู่อีกครั้งหนึ่งนะคะร่วมกิจกรรมอันเป็นมงคลสำหรับข้ามฤดูร้อนของน้องๆหนูๆนะคะที่ได้สละเวลาภายในการศึกษาเข้ามาพัฒนาตนพัฒนาจิตวิญญาณในการบวชเรียนรู้พระข้ามฤดูร้อนที่วัดอ้อน้อยธรรมอิสระค่ะและสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะกิจกรรมจะเริ่มต้นที่เวลาประมาณ 6 นาฬิกานะคะเวลาประมาณ 6 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเช้าซึ่งจะเป็นพิธีของทางญาติคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ปกครองนะคะต้องมาตั้งแต่5:30นะคะเป็นอย่างช้าที่สุดหรือ5:30เป็นอย่างช้าที่สุดเพื่อที่จะเข้ามารับผ้าไตรนะคะผ้าไตรบาตรแล้วก็ดอกบัวนะคะถ้าจะเข้ารับได้ก็ต้องมีบัตรนะคะต้องมีบัตรของนาคเท่านั้นถึงจะเข้ารับได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเย็นวันนี้นะคะท่านผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะได้เข้าร่วมในพิธีนับหน้าพิธีเทศนาและพิธีมอบผ้าไตรนะคะดังนั้นก็ขอบัตรของนาคไว้พรุ่งนี้เช้า6 โมงเช้าต้องไปรับผ้าไตรแล้วก็ดอกบัวเพื่อเข้าร่วมพิธีขอขมาญาติในเวลาประมาณ 6 นาฬิกาค่ะและ 7 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีในการบรรพชานะคะจากนั้นแล้วบรรพชาแล้วนะคะก็จะเป็นพิธีถวายบาตรเสร็จแล้วนะคะเวลาประมาณ 8:30 นาทีก็จะเป็นพิธีบรรพชาหมู่นะคะที่วัดอ้อน้อยธรรมอิสระค่ะดังนั้นขอเรียนเชิญท่านผู้ชมที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็คณะญาติทั้งหลายนะคะได้เข้าร่วมอนุโมทนาบุญของยิ่งใหญ่ในครั้งนี้สำหรับวันนี้นะคะอย่างที่กล่าวเรียนไปแล้วนะคะว่า 16 นาฬิกาจะเป็นพิธีอาบน้ำหน้าตรงบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถทางน้ำของวัดอ้อน้อยธรรมอิสระค่ะหลังจากนั้น 18 นาฬิกาจะมีพิธีเข้าสักหน้า 19 นาฬิกาจะเป็นพิธีมอบผ้าไตรที่บริเวณศาลาปฏิบัติธรรมวัดอ้อน้อยธรรมอิสระค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าไปร่วมพิธีแล้วก็น้อมอนุโมทนาคณะพระทุกท่านที่มีองค์เอกธรรมอิสระค่ะเป็นผู้นำพวกเราไปทำกิจกรรมอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้เพื่อที่จะน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะและได้ที่เราสำหรับการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครั้งที่ 15 จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 27 เมษายนนะคะจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2556 ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่มาร่วมในการส่งน้ำถึงน้ำพระนะคะส่งน้ำหลวงปู่นะคะเนื่องในวันสงกรานต์นะคะก็ขอเรียนเชิญในวันสงกรานต์ที่วัดอ้อน้อยนะคะวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2556 ค่ะ13 ถึง 15 เมษายนนะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะสำหรับวันที่ 15 เมษายนนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะได้ร่วมกันจัดพิธีส่งน้ำพระนะคะขอเวลา
สูงอายุไปเกิดให้กับทางเราในการทำกิจกรรมทำเป็นมงคลที่เราเกิดนะคะจะได้เป็นจุดรดน้ำดำหัวที่หลักที่ใหญ่นะคะขอขมาท่านในการที่เราอาจจะได้ร่วมเป็นพระไตรวาจาใจนะคะใช้โอกาสนี้ในการขอขมาท่านแล้วก็ร้องขอพรด้วยความเป็นมงคลตลอดปีมะเสงตลอดปีมะเสงที่เราจะใช้ชีวิตแบบมีสุขค่ะและที่สำคัญกิจกรรมดีๆเหล่านี้ได้ที่วัดน้อยธรรมสมา
เรียนเชิญเลยนะคะค่ะเรียนเชิญทุกท่าน